ค่ะวันนี้นะคะจะจัดจะมาทำคลิป how to แต่งหน้าไปทะเลค่ะซึ่งช่วงนี้นะคะจะจัดก็ไปเที่ยวบ่อยมากแล้วก็ไปทะเลบ่อยๆเช่นกันค่ะแล้วก็เวลาเราไปเที่ยวทะเลเนี่ยเราก็ไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะไปเล่นน้ำอย่างเดียวใช่ไหมคะอย่างจ๋าเนี่ยน้ำมันไม่ค่อยได้เล่นหรอกค่ะแต่ส่วนใหญ่จะชอบไปถ่ายรูปกับริมทะเลสวยๆนะคะก็เลยคิดลุคนะคะแต่งหน้าเพื่อไปทะเลให้ดูสดใสนะคะเข้ากันกับบรรยากาศของหาดทรายแล้วก็น้ำทะเลนะคะตามไปดูลุคนี้กันเลยค่ะปกป้องผิวจากรังสี UV ด้วยครีมกันแดด La Roche-Posay ค่ะ เพื่อผิวที่ดูโกลว์และบางเบาแบบสาวเกาหลีจะจัดใช้ Bill Skin Cushion BB Sunblock เบอร์ 21 นะคะ ใช้พับแตะให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ เซตผิวหน้าด้วยแป้งฝุ่น Bill Skin Perfect Face Powder นะคะ ใช้สี Light Beige ค่ะ ทาไปให้ทั่วใบหน้าเพื่อไม่ให้หน้าเยิ้มเครื่องสำอางจะได้ไม่ไหลนะคะ เป็นแป้งฝุ่นที่เหมาะกับผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะเลยค่ะ ใช้ดินสอเขียนคิ้วในเฉดสีที่ใกล้เคียงกับสีผมค่ะ เพื่อให้หน้าดูมีมิติยิ่งขึ้นใช้ฝั่งที่เป็นฝุ่นเชดดิ้งที่ข้างสันจมูกค่ะทาอายไพรเมอร์ให้ทั่วเปลือกตาก่อนเพื่อป้องกันการไหลเยิ้มในลุคนี้จ๋าเลือกใช้ลิปสติกของ Bill Skin นะคะเบอร์ 12 ค่ะเป็นสีส้มนะคะจะนำมาใช้ทาเปลือกตาเพื่อที่จะได้ลุคที่เปลือกตาดูฉ่ำวาวดูฉ่ำน้ำนะคะจากนั้นนำพิกเมนต์ของอิลามัสกานะคะนำมาแต้มบริเวณกลางเปลือกตาจนถึงห่วงตาเล็กน้อยนะคะเพื่อความฉ่ำแล้วก็ทำให้ตาดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะกรีดอายไลเนอร์เป็นเส้นเล็กและชิดโคนขนตามากที่สุดด้วย Bill Skin Collagen Soft and Clear Eyeliner ค่ะดัดขนตาและปัดมาสคาร่าเลือกขนตาปลอมแบบบางๆติดเข้าไปเพื่อให้ตาดูกลมโตหวานมากขึ้นค่ะนำลิปสติกสีส้มเบอร์เดิมนะคะนำมาใช้เป็นครีมบลัชค่ะแต้มที่หลังมือแล้วก็แตะที่พวงแก้มค่ะปัดบรอนเซอร์เพื่อเพิ่มความโกลว์และหน้าดูเรียวยิ่งขึ้นใช้ลิปสติกสีส้มเบอร์เดิมนะคะทาที่ริมฝีปากค่ะเพื่อให้การแต่งหน้าในลุคนี้เนี่ยดูเป็นโทนเดียวกันค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับลุคนี้นะคะดูสดใสใช่ไหมคะแล้วก็ดูแต่งตามได้ไม่ยากด้วยเนาะยังไงสาวๆก็ลองแต่งตามดูนะคะจ๋าเชื่อว่าแต่งตามได้ง่ายๆทุกคนเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์วิดีโอนี้ให้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ในช่องนี้นะคะเพื่อจะได้ติดตามผลงานของจ๋าต่อๆไปค่ะจะได้ไม่พลาดนะคะว่าจ๋ามีอะไรมาอัปเดตให้ทุกคนติดตามจ๋าได้ในทุกช่องทางเลยนะคะเพียง search Kitty จ๋านะคะก็จะเจอแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage IG Twitter นะคะหรือก็ Channel YouTube Channel นี้นะคะแล้วก็ฝากด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ